วันนี้นะครับเราอยู่กันในเหมืองแม่เมาะนะครับเฟสที่9เป็นวันที่เราจะทดสอบคอนเวเยอร์ตัวนี้กันนะครับก็จะเป็นดิสชาร์จคอนเวเยอร์นะครับของทางลูกค้านะครับหน้ากว้างก็จะเป็นแบบ 2,400 มิลลิเมตรนะครับความยาวอยู่ที่19 เมตรนะครับมุม Incline Angle นะครับอยู่ที่ 11.5 องศาเดี๋ยวเรา walk in ดูรอบๆกันนะครับบันไดนะครับก็จะเป็นแบบกริดดิ้งนะครับล็อกป้องกันการลื่นถลายนะครับแล้วก็ตรงส่วนของลูก Impact นะครับ Impact Roller เนี่ยก็จะได้ถูกรองยางไว้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูพฤติกรรมของลูก Impact ตอนที่เทสนะครับว่าจะจำเป็นต้องรองยางเพิ่มตัวนี้น่าจะต้องรองเพิ่มครับเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าตรงท้องของเบลต์เนี่ยนะครับมันยังไม่สัมผัสเท่าไหร่ไม่สัมผัสกับเบลต์นะครับก็ถ้ายังไม่สัมผัสก็ต้องรองขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้ก็น่าจะสัมผัสกันทุกลูกแล้วนะครับส่วนเบลต์ดีเทคเตอร์นะครับแล้วก็ตัว alignment นะครับก็จะเป็นเซนเซอร์ของบูลด็อกนะครับใช่อันนี้ก็จะเป็นการไล่ปรับตั้งก่อนที่จะเทสนะครับสายพานนะครับก็จะเป็นแบบหน้ากว้าง 2,400 มิลลิเมตรนะครับขาดเกินนิดหน่อยนะครับแล้วก็ความหนาอยู่ที่ 41 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีค่าความค่าเขาเรียกค่า EP นะครับสเปคสายพานอยู่ที่ EP 800นะครับเป็นแบบสายพานแฟบริกนะครับ3ชั้นนะครับ3ปลายนะครับพวกระบบความปลอดภัยก็จะมีเป็นเซฟตี้การ์ดนะครับก็จะมีตัวก็เรียกว่าตัวสตริปแล้วก็alignment อยู่ทั้งหมด2จุดนะครับบนล่างนะครับแล้วก็จะมีตัวตรงนี้ก็จะเป็นแบบโรลเลอร์ปรับทิศทางนะครับปรับทิศทางอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีไซด์โรลเลอร์อยู่นะครับทั้งบนและล่างนะครับผมในส่วนของเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์บ็อกนะครับเกียร์บ็อกของซินเดอร์นะครับก็จะเป็นแบบ B3 นะครับ 709A นะครับความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 48.41 รอบต่อนาทีนะครับรอบขาออกนะครับมอเตอร์จะเป็นแบบ VSD นะครับ Force Fan ครับอยู่ที่110 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็คัพลิ่งมี2ช่วงนะครับมีคัพลิ่งตัวเล็กที่อยู่ภายใต้กาดตัวนี้นะครับแล้วก็มีคัพลิ่งตัวใหญ่นะครับซึ่งคัพลิ่ง2จุดนี้นะครับก็ต้องมีการทำ alignment กันก่อนที่จะติดตั้งฐานมอเตอร์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชาร์ปนะครับเอาพุทชาร์ปนะครับแล้วก็มีเบลต์คลีนเนอร์นะครับแล้วก็มีตัวไมโครเวฟนะครับดีเทคเตอร์นะครับก็จะเป็นบันไดมาอีกฝั่งนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับมุมของ baffle plate ซึ่ง baffle plate เนี่ยยังไม่ได้มาติดตั้งนะครับผมมาหลังสุดนะครับตัวนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของตัวไมโครเวฟนะครับผมแล้วก็มีตัวที่ได้รับการแก้ไขนะครับแต่ว่าต้องมีการเก็บงานอีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวอัดจาระบีแบริ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะมีระบบของตัวพูลโรปนะครับซึ่งเป็นตัวหยุดสายพานฉุกเฉินนั่นเองนะครับในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับแล้วก็แค่ทำการดึงตัวนี้นะครับดึงสายสลิงเส้นนี้
ระบบโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งความตึงสายพานนะครับด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นมี V plow นะครับหรือว่า V Pro นะครับ1ตัวช่วยในการปัดสายพานออกปัดดินจากสายพานนะครับออกทางข้างด้านข้างนะครับ2ฝั่งตัวปรับความตึงสายพานที่ใช้กระบอกไฮดรอลิกนะครับก็จะใช้ระบบแรงดันน้ำมันไฮดรอลิกนะครับดันกระบอกให้ยืดออกมานะครับเพื่อที่จะปรับระยะของเจ้าตัวเทลพูเล่ตัวนี้นะครับผมเทลพูเล่นะครับเทลพูเล่ตัวนี้ก็จะมีการถ่วงน้ำหนักนะครับมาเพื่อการเขาเรียกทำการบาลานซิ่งมาแล้วนะครับตรงรูนะครับรูปรับระยะนะครับก็เราสามารถปรับระยะได้ทั้งหยาบและละเอียดนะครับก็คือถ้าหยาบก็คือใช้รูที่เพลาตัวบนนะครับรูที่พินตัวนี้นะครับส่วนละเอียดก็คือเราใส่แผ่นชิมนะครับในช่องที่ออกแบบมาให้ใส่แผ่นชิมนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบแบริ่งของผู้เล่นะครับก็จะเป็นแบบสปลิตนะครับพลัมเมอร์บล็อกนะครับก็จะเป็นออกแบบเป็นแบบฟิกโฟลตนะครับด้านนี้โฟลตนะครับด้านโน้นฟิกแล้วก็ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีตัวก็เรียกว่าตัวสปีดนะครับ Zero Speed Sensor นะครับคอยตรวจจับความเร็วนะครับในการหมุนของตัวผู้เล่ท้ายนะครับซึ่งมันจะนะครับสัมพันธ์กันกับผู้เล่ด้านหัวนะครับในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าผู้เล่ด้านหัวขับอยู่นะครับแต่ว่าผู้เล่ด้านท้ายไม่หมุนเนี่ยนะครับเบลก็จะเจ้าดีเทคเตอร์ตัวนี้ก็จะบอกว่ามันทำงานผิดแล้วนะครับมันทำงานผิดนะครับมันฟังก์ชันไม่อาจจะเป็นด้วยว่าสาเหตุดินไปอัดตามสายพานทำให้ลูกผู้เล่ท้ายไม่หมุนแต่ว่าผู้เล่หัวยังหมุนอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นการบอกให้ทางห้องคอนโทรลนะครับได้ทราบนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีตัวเขาเรียกเป็นตัวเบลเป็นตัวปาดเบลนะครับเป็นคล้ายๆกับเบลสแคปเปอร์นะครับที่ทำการปรับได้นะครับตรงนี้ก็มี2สเต็ปนะครับให้ปรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบcentralizing อีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อทำการsurvey belt นะครับให้มันเข้าเซนเตอร์นะครับป้องกันการช่วยให้เบลเนี่ยมีความ alignment มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิศวกรที่มาดูแลในการเทสนะครับก็เป็น authorized นะครับ tester นี่ด้านหลังนะครับมีสวิตช์บล็อกนะครับ proximity switch คอยตรวจจับรับสัญญาณและก็ส่งต่อนะครับก็สัญญาณหลักก็จะเข้าทางนี้นะครับสัญญาณหลักแล้วก็ไฟฟ้านะครับก็จะขึ้นสู่ห้องควบคุมนะครับด้านล่างนะครับในส่วนของโครงสร้างก็จะเป็นพอนทูนนะครับพอนทูนตัวนี้จะมีลักษณะกว้างเป็นกระจายน้ำหนักลงสู่พื้นดินโดยรอบนะครับเพื่อป้องกันการกระจายน้ำหนักไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับก็เลยต้องออกแบบให้มันมีลักษณะเป็นฐานกว้างนะครับด้านของโรลเลอร์ตัวรีเทิร์นนะครับออกแบบให้เป็น V นะครับที่ออกแบบให้เป็น V เพราะว่าตัว V เนี่ยนะครับเบลจะถูกดัดนะครับการที่เบลถูกดัดหมายความว่าจะมีโอกาสที่แมททีเรียลที่ติดอยู่ตามเบลเนี่ยนะครับมีโอกาสหลุดออกมานะครับเรานึกถึงเศษโคลนนะครับที่ติดอยู่บนผ้านะครับถ้าเราไม่ม้วนผ้านะครับหรือว่าไม่ทำให้ผ้าเสียรูปไป
ตัวโครนก็จะไม่หลุดออกมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มุมเนี่ยออกแบบไว้ให้มันเป็นมุมที่ไล่กันนะครับ เพื่อที่จะให้เบลต์เนี่ยมีลักษณะของการห่อที่แตกต่างกันนะครับ ลักษณะการห่อที่แตกต่างกันนี้นะครับ เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ เวลาเราสังเกตจากระยะไกลนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายว่ามันจะมีการตกของตัวแสกที่ไม่เท่ากันนะครับแสกตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวบ่งบอกเราคร่าวๆว่ามันผิดปกติหรือว่าปกตินะครับแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกที่ออกแบบไว้ตัวนี้ก็ตั้งใจออกแบบไว้ให้มันเป็นแบบอินดิเคเตอร์ในตัวนะครับอินดิเคเตอร์ไปในตัวก็คือปกติเนี่ยนะครับเบลก็จะยกขึ้นเหนือจากบีมตัวนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เบลตกลงมาถึงบีมตัวนี้แสดงว่าคุณทางลูกค้าต้องมีการปรับตั้งความตึงของสายพานเส้นนี้ใหม่แล้วนะครับแล้วก็ตรงส่วนของคอนทูลหน้านะครับก็จะเป็นแบบคนละฝั่งกันนะครับกับคอนทูลหลังนะครับจะออกแบบให้มีลักษณะตรงกันข้ามเพราะว่าตรงนี้น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยต้องออกแบบคอนทูลให้มีลักษณะเป็นแนวยาวนะครับแล้วก็มีความกว้างที่เหมาะสมนะครับโดยที่รถยกนะครับสามารถที่จะเข้าไปตรงกึ่งกลางของสายพานลำเลียงตัวนี้ได้นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีเขาเรียกsecondary belt scraper นะครับก็จะเป็น second belt cleaner ตัวหนึ่งนะครับก็จะตอนนี้ตั้งเป็นมุมลบไว้นะครับมุมลบนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันของวัสดุของลูกค้านะครับถ้ามีลักษณะเป็นของเหลวนะครับก็จะต้องมีการตั้งเป็นมุมบวกนะครับหรือว่าถ้าเป็นฝุ่นก็อาจจะตั้งเป็นมุมปกติไว้นะครับแต่ถ้าเป็นของแข็งก็อาจจะตั้งเป็นมุมลบไว้แบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวเบลต์คลีนเนอร์แบบprimary นะครับ primary cleaner แบบปาดนะครับปาดสายพานตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปรับตั้งให้มันกินนะครับให้มันกินเนื้อสายพานตัวนี้เราสามารถปรับตั้งได้ตลอดนะครับแล้วก็จะมีตัวปรับ baffle plate นะครับตัวนี้ก็ไม่มี baffle plate มาติดตั้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรออุปกรณ์บางอย่างมาติดตั้งกับ baffle plate ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะคร่าวๆของสายพานลำเลียงเส้นนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังจะเทสดิสชาร์จคอนเวย์นะครับผมก็ก่อนที่จะกดก็จะมีเสียงออดเตือนนะครับว่ากำลังจะเริ่มสายพานนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ได้กดปุ่มสตาร์ทเริ่มไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะสังเกตว่าสายพานก็จะเริ่มหมุนนะครับในช่วงรอบแรกๆนะครับอาจจะช่วงรอบแรกๆก่อนที่จะมีความเร็วถึงค่าที่กำหนดไว้นะครับสายพานจะมีความเขาเรียกว่าไม่สมูทนะครับเพราะว่าการที่สายพานมีความเร่งนะครับความเร่งตัวนี้นะครับทำให้เกิดความไม่สมดุลนะครับความไม่สมูทของสายพานนะครับแต่ว่าเมื่อถึงเวลาค่าหนึ่งนะครับที่ค่ามันสเตดี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับค่าของสายพานเนี่ยมันจะนิ่งนะครับตรงนี้นะครับมันมีความเร็วเยอะนะครับตัวนี้ความเร็วมันจะมีค่าประมาณประมาณ2 เมตรต่อวินาทีนะครับก็มีความเร็วเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็ดูค่าการกินซ้ายกินขวานะครับค่าการกินซ้ายกินขวาเนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากระยะของผู้เล่เนี่ยนะครับอาจจะเป็นหัวหรือท้ายก็ได้นะครับซึ่งค่าตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีส่วนสำคัญมาจาก2-3 ปัจจัยนะครับก็คือ
ความละเอียดในการต่อเบลต์นะครับ ต่อสายพานนะครับ ถ้าเกิดทีมต่อสายพานเนี่ย ต่อสายพานมาดีนะครับ ได้มีการทำระดับนะครับ จับอะไลเมนต์นะครับ แล้วก็ทำมุมสปไลด์ดีๆนะครับ มันจะไม่มีการกินซ้ายกินขวานะครับ นี่เราจะสังเกตเห็นว่าตัวเนี้ยมันก็มีวิ่งซ้ายวิ่งขวาอยู่ในช่วงของเบลสปไลด์นะครับ ก็ถือว่ายังไงยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ตัวเบลเองนะครับ ก็เราจะสังเกตเห็นว่ามันก็ค่อนข้างจะสมูทนะครับ เมื่อถึงความเร็วที่ได้กำหนดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารันเขาเรียก initial test นะครับ initial test เราจะสังเกตเห็นว่าตัวการรองยางของลูกปิ้งนะครับ ลูกปิ้งตัวท้ายนะครับ ก็หมุนบ้างไม่หมุนบ้าง หมายความว่าจังหวะที่มันไม่หมุนเนี่ยมันมีจังหวะที่หมุนและไม่หมุน จังหวะที่หมุนและไม่หมุนเนี่ยบอกเราได้ว่าเฮ้ยมันหมุนก็คือสัมผัสนะครับ ถ้าไม่หมุนก็คือไม่สัมผัสนะครับนี่นะครับ จุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูครับนี่ก็จะรันทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าตลอดทั้งเช้านี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าพฤติกรรมของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เรามาดูตรงส่วนนี้นะครับ โยกเยกอยู่แบบนี้แสดงว่ารูที่ได้ตาเกลียวลงไปในเพลาผู้เล่เนี่ยนะครับ ทางผู้ผลิตเนี่ยคือไม่ได้ฉากนะครับ ไม่ได้ฉากอาจจะมีการเยื้องกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อเราใส่เจ้าตัวนี้ลงไปแล้วก็หมุนดูมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะส่งผลขึ้นมานะครับ มันก็โยกเยกแต่ว่าไอ้เรื่องโยกเยกเนี่ยก็คือแก้ได้ด้วยตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ flexible fix นะครับ flexible belt นะครับ เพื่อที่จะล็อกเพราะว่าเผื่อเอาไว้สำหรับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันแค่ดูไม่สวยงามนะครับ อาจจะต้องแก้ไขด้วยการต่อแม่เหล็กออกมานะครับ ต่อเป็นล้อแม่เหล็กออกมาเบลสแคปเปอร์นะครับจะทำหน้าที่กวาดฝุ่นลงสู่ด้านข้างนะครับ ตอนนี้อาจจะต้องปรับลงนะครับ หรือว่าอาจจะต้องดูความตึงของเบลให้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตัวนั้นทางเทสเตอร์ก็จะไล่ตรวจเช็คจุดต่างๆนะครับผมขอจบวิดีโอไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตรวจเช็คเหมือนกันนะครับ